เอาละครับท่านผู้ชมต่อชักที่2กันเลยนะครับเฮงเจียเฮงเจียข้าชื่อหลิวเหอและนี่คือหมายถึงข้างหลังใช่ไหมก็คืออันอ๋อเด็กที่แบกมาด้วยชื่ออันข้ารู้เรื่องราวของท่านจากการเล่นเกมน่ะและนี่คือที่ท่านอยู่เมื่อก่อนสินะถูกทับอยู่ที่นี่500 ปีข้าสงสัยจังว่าทำไมคริสตัลถึงแตกเมื่อข้าสัมผัสกับมันโอ้ใช่ข้าดีใจที่ข้าช่วยท่านออกมาท่านดูเงียบๆจังงั้นนั่นก็พระโพธิสัตว์กวนอิมงั้นสิคือข้าฝึกฝนที่ฉางอันเพื่อเป็นหลวงจีนน่ะอาจารย์ของข้าบอกว่าความเมตตากรุณาของเจ้าแม่กวนอิมและวิธีที่ท่านนั่งอยู่บนเตียงดอกบัวคืออะไรหรอท่านต้องทำความดีเฮ่งเจียมันเป็นหนทางเดียวท่านต้องทำงานเพื่อโลกใบนี้แล้วล่ะเพื่อปลดปล่อยตัวท่านจากรัดเกล้าคือรัดเกล้าที่อยู่ตรงข้อมือท่านสินะงั้นนั่นก็ทำให้ท่านใช้เวทมนต์ไม่ได้ล่ะสิแล้วเมฆสีทองกับกระบองของท่านล่ะไอ้หลิวนี่ก็ถามจังเลยเว้ยเฮงเจียท่านรู้ไหมตอนที่ท่านหลับพวกปีศาจเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากเลยและพวกมันยังจับตัวเด็กๆไปด้วยและพวกมันยังพยายามจะจับเจ้าหนูตัวเล็กนี่อีกด้วยนะจริงๆแล้วข้าควรจะกลับไปหาอาจารย์ที่ฉางอันน่ะเจอทางออกแล้วแต่สิ่งชั่วร้ายก็ขัดขวางไว้สิ่งชั่วร้ายหมายถึงปีศาจใช่ไหมเฮงเจียท่านจะไปกับข้าได้ไหมเจ้าแม่กวนอิมบอกว่าทำความดีช่วยเหลือผู้คนแล้วท่านจะหลุดพ้นจากบ่วงรัดเกล้าก็ต้องไปสินะเจ้าแม่กวนอิมบังคับให้ทำความดีนะครับออกมาแล้วโอ้ข้างนอกนี่ก็โอ้ยฉากสวยเหมือนกันนะเนี่ยสุดยอดไฟไหม้อะไรวะหมู่บ้านเหรอนั่นตรงนั้นล่ะคือไฟไหม้คืออะไรเหรอควันต้องไปตรงนั้นใช่ไหมนั่นมันไม่ถูกนะเราควรจะไปดูสักหน่อยพวกปีศาจอาจจะจับตัวเด็กๆไปอีกก็ได้ข้าไม่สนเอาเจ้าต้องทำความดีเฮ่งเจียก็ได้ตกลงโอ้ยไปกันเถอะสุดท้ายก็ต้องไปตัดไปเลยแวบถึงแล้ววิลโลวิลเลจหมู่บ้านแห่งหายนะโอ้โหหมู่บ้านแห่งหายนะ Village of Cross ข้าได้ยินเสียงปีศาจนั่นหอคอยอยู่ตรงนั้นเฮ่งเจียบินขึ้นไปดูกันเถอะเอาใช้เฮ่งเจียเลยเว้ย ไอเด็กคนนี้นี่ปีนก็ปีนชาวบ้านนี่นะนั่งทำอะไรท่านไม่เป็นไรนะปีศาจหรอข้าไม่ใช่ปีศาจหรอกยกตัวได้กล้าด้วยปีศาจหมูป่าและลูกน้องของมันเข้ามาลักพาตัวเด็กๆของเราไปพวกมันยึดค่ายพวกมันอยู่ในหมู่บ้านแล้วพวกปีศาจมันจะมายึดหมู่บ้านของพวกเราปล่อยเป็นหน้าที่เราเองเราจะช่วยงั้นหรืออีกอย่างหนึ่งเห็นถนนเส้นนั้นไหมมันจะพาไปสู่หมู่บ้านและกับฝูงปีศาจถ้าไปถนนด้านหลังทางซ้ายจะเจอพวกมันน้อยกว่านี้แต่มันจะไกลกว่า
Good luck. โชคดีนะ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ลงไปช่วยไม่อะไรเหรอ กวาดกลัวจริงเลยชาวบ้านคนนี้ เอาไปลุยไปเลยแล้วกันเจอบอสเลยไปตัดปั๊บแป๊บนี่ศาสตร์อยู่นี่ศาสตร์หมูป่าฮะเด็กๆอยู่ที่ไหนจะเป็นใคร เด็กๆอยู่ที่ไหนฮะไม่รู้เว้ยง่ายดีศาสตร์หมูป่าโอ้สักยันต์ด้วยมีกระจูเป็นช้างน้อยหมูน้อย หายซะไอหมูน้อย ใส่ผ้าเตี่ยวสีแดงด้วยออกแบบได้ดีเว้ยไปหนีไปซะไอปีศาจนอนตายแปลงร่างเป็นโกโก้ครันช์ตูมนี่ไงทำความดีแล้วพวกนี้จะออกมาเรียกอะไรนะเวทมนต์เหรอปลดล็อกเวทมนต์ได้อ๋อเป็นเยี่ยงนี้นี่เองนั่นไงได้ท่าใหม่โอเคไปปลดล็อกไปเรื่อยๆจบแล้วรอสักครู่เถิดโอ้ยเหนื่อยรอก่อนเขาจะเป็นต้องบอกอะไรบางอย่างกับท่านชาวบ้านมาเต็มเลยแล้วเมื่อกี้ชาวบ้านมาช่วยสู้ล่ะเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครเลยนะโอ้เยอะเหมือนกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแต่งตัวเหมือนคนจีนเลยไม่มีปีศาจที่นี่อีกแล้วท่านจัดการพวกมันด้วยตัวคนเดียวเลยหรือข้าขอร้องล่ะได้โปรดช่วยเด็กๆของเราด้วยผู้ปีศาจบอกว่ามันพาเด็กๆไปที่เมืองข้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะเฮงเจียเฮ้ยข้าพบปีศาจอีกตัวหนึ่งด้วยล่ะปีศาจหมูตือป้อยไก่นี่หยุดก่อนพวกเจ้าข้าจะช่วยด้วยแต่ข้าไม่สามารถสู้ได้ตอนท้องเขาว่างนะอะไรถือสตรอเบอรี่กินซะงั้นคุบปาไปเลยเจ้ามันอีกขี้ขโมยโดนแน่เลยพวกท่านพูดถึงอะไรกันหมูขโมยตัวนี้ขโมยอาหารจากร้านค้านี่เนี่ยไอ้มันใจเย็นก่อนท่านทำเขาเจ็บนะโอ้ยตาปูดโอ้โหเฮงเจียดูเหมือนเจ้าแม่กวนอิมจะพูดถูกนะนั่นเฮงเจียหรือเฮ้ยเจ้าน่ะจะเป็นเพื่อนกับหมูขโมยตัวนี้งั้นหรือเดี๋ยวเจ้ากำลังดึงข้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะไม่มีอะไรเด็กร้องเด็กน้อยนี่เด็กน้อยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเด็กน้อยของเราทุกคนของข้าด้วยถูกพวกมันลักพาตัวไปไปถึงปีศาจใช่ไหมปรึกษากันใหญ่เลยเอาไงดีโดนจับแน่เฮงเจียนี่ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นไม่ยอมละแยกเขี้ยวแล้วพอแล้วพวกท่านไปเถอะนี่จะครอบคลุมอาหารเพนนีสวยๆพวกนี้ที่เรารวบรวมได้จากฉางอันติดสินบนซะงั้นอะไรเนี่ยเมืองท่านั่นอยู่ที่ไหนเหรอครับอีกฝ้าของภูเขาทั้งนั้นน่ะแต่ข้าไม่เคยไปที่นั่นด้วยตัวเองนะตอนนี้ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นโอเคไปกันเถอะตือป้อยไก่กับซุนหงอคงไปด้วยกันใช่ไหมไปด้วยกันครับจะช่วยข้ากลับไปที่นั่นมันจะไม่เป็นไรมันจะต้องหยาบคายสำหรับพวกชาวบ้านบ้าง
เฮ้ยเฮงเจียเด็กคนนี้ช่วยเจ้าไว้แต่อย่าคิดว่าข้าจะลืมเรื่องบนสวรรค์ซะละข้ารู้อย่าให้อภัยข้าล่ะเฮ้ยเจ้าหมูเจ้ารู้จักกวนอิมด้วยหรือข้าไม่ใช่หมูนะข้าตือป้วยไก่เจ้าแม่กวนอิมตั้งชื่อให้ข้าและข้าก็ชอบมันซะด้วยตือป้วยไก่ข้าชอบมันนะข้าหลิวและนี่ก็คืออันคือเราเพิ่งจะพบเจ้าแม่กวนอิมมาตอนนี้เรากำลังจะไปกำจัดไอ้สัตว์ประหลาดที่ลักพาตัวเด็กๆไปอะไรนะเจ้าทั้งคู่เนี่ยหรือจริงสิสร้อยข้อมือนี้ป้องกันการใช้เวทมนต์น่ะเว้นแต่ผู้ที่สวมใส่จะทำความดีแต่คิดว่าเฮงเจียจะไปจากสวรรค์เพื่อมาเป็นเพียงลิงธรรมดาเนี่ยนะเงียบไปเลยเจ้าหมูเดี๋ยวก็จับมาทำหมูหันสลักพูดเหมือนเจ้าจะทำได้นะยินดีที่ได้พบท่านทั้งสองนะเราไม่ยินดีเลยพูดพร้อมกันเลยวะยังไงเจ้าก็ประทับใจในตัวเฮงเจียนะปีศาจพวกนั้นดูไร้พิษสงแต่ท่านก็จัดการได้อย่างง่ายได้เลยเฮงเจียท่านสอนวิธีการต่อสู้ให้ข้าได้ไหมถ้าอยากจะเอาชนะพวกคนเลวด้วยเหมือนกันนะฮะเจ้าไม่ได้เรียนวิชาต่อสู้เจ้าขโมยมันมาโอ้ข้ารู้แล้วข้าควรจะดูการต่อสู้ของท่านใช่ไหมอยากทำอะไรก็ทำบางทีข้าอาจจะสอนวิชาเจ้าได้นะโอ้จริงดิข้าสามารถแปลงร่างได้36ร่างและมีทหารใต้บังคับบัญชาอยู่100,000 นายเชียวนะข้าคิดว่าข้าขโมยวิชาจากเฮงเจียดีกว่าแต่ก็ขอบคุณนะเรามาต่อชาร์ป3ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ